ก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับตี 3นิดๆนะครับก็วันนี้เราออกตกปลากันนะครับผมก็เตรียมเรือแต่ไม่หวานแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงก็ฝากติดตามครับก็ตอนนี้เรามาถึงบ้านเสียพุ่งแล้วนะครับก็เสียพุ่งเขาไปรออยู่ที่ในเมืองนะครับแล้วก็ตอนนี้เรารอน้าไห่นะครับน้าไห่เขาตื่นสายหน่อยนึงนะครับนัดไม่เป็นนัดนะครับน้าไห่ก็อย่างว่านะครับคนมีลูกมีเมียก็เป็นแบบนี้แหละครับโอเคนะครับเดี๋ยวเป็นไงก็ไปเจอกันก็ตอนนี้เรามาถึงปั๊มแล้วนะครับซื้อเสบียงของเรียบร้อยนะครับก็เสียบุ้งครับมาแล้วครับแล้วก็น้าไห่นะครับโอเคครับแล้วก็น้าปอนะครับเจ้าเดิมครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้จะแห้วหรือว่าจะเต็มถังก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ตอนนี้นะครับเปลี่ยนคิวลมแล้วครับเราไม่มีที่ลงนะครับเราหาที่หลายที่แล้วนะครับลงไม่ได้นะครับเราก็เลยตกลงกันว่ามาคิวคอมาแทนนะครับเปิดดูในแผนที่ก็ห่างกันประมาณ30 กว่าโลนิดๆนะครับก็ตอนนี้ครับรอลงทะเบียนนะครับเดี๋ยววันนี้มีเรือเขาบอกมีเรือ5 ลำนะครับก็ยังไงก็มาตามลุ้นว่าเจอหรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวเป็นไงก็เป็นที่จุดลงเรือนะครับอยู่แล้วของเนี้ยหลุดบนหลุดอะไรวะเนี่ยไอ้ป๊อกรอดแล้วนะครับรอดแล้วครับผมตัวป๊อกนะครับที่มานี่ว่าปลาช่อนนะครับโอเคครับบล็อกนะครับถือว่าไม่เหี่ยวนะครับวันนี้ไปบล็อกนะครับไปyes ไอ้บล็อกยังดีใจอยู่แล้วปลาทอดอู้สนุกอยู่แล้วนี่ไงแม่งตามตั้งนานใหญ่เหรอปลาช่อนหรือเปล่าโอ้ยมีนด้วยเข้าลูกกันแต่แล้วปอนมีนด้วยใหญ่โอเคเอาจนได้โอ้ยโผล่มาโอเคนะครับเอาจนได้ครับลีโอพาร์ดนะครับลีโอพาร์ด 4.5 เซนนะครับโอเคชะโดป่านะครับโอ้โหตามตีจนเอาได้นะครับ
ฮ้ยอุ้ยดูโอเคแล้วเดี๋ยวได้เงินเดือนนะซ้ำไม่หมอกไม่หมอกกัดหลังเต็มเพชรละยอเขี้ยงเลยได้แน่โอ้แตนหันดูว่าแล้วไปเอ้ตัวอย่าไปชี้เนี่ยไปดิ้นเนี่ยตัวอย่าดิ้นนะมึงนี่น้องปอนพับเลี้ยวขี้มือดิ้นเงี้ยไปดิ้นเป่าคาแทกแล้วมึงขับเลี้ยวมึงไปใกล้เสาใกล้เสืออ่ะสังเกตฟอหลายรอบแล้วมึงแห้งเลยอ่ะแบบพูดเริ่มอันตรายแล้วแต่เริ่มรักแล้วเขาเรียกคุณมานานเอาไปมือไปแตะแต่เนี่ยนี่เป็นไงนี่โอ้จีบมาเนี่ยเฮ้ยย่ำดูแล้วครับดูแล้วจีบเลยดูแล้วอุ้ยเนี่ยมาได้ไงอยู่แล้วอุ้ยจะหลุดแล้วมินจะอะไรอ่ะมินนะจีบเหรอตะกี้จีบเป็นโดนครับจีบเป็นโดนนะครับลีโอพาร์ดนะครับ 4.5 เซนครับโอ้โหของชอบสโดป่านะครับวันนี้แรงเยอะสโดป่าเฮ้ยดีระวังเรื่องปล่อยโอเคตัวที่2นะครับลีโอพาร์ดนะครับ 4.5 เซนนะครับโอเคหมายก็ตามนี่ครับป่าในอะไรเขาเรียกว่าชะโดป่าของจริงเนาะพอดีน้ำมันขึ้นนะครับเราก็เลยเข้าซอกซอยตามเขาเรียกว่าอะไรห้วยเนาะภาษาเหนือแล้วตัวนี้มาขึ้นจีบด้วยนะเนาะใช่ครับโอเคถือว่าโอเคเดี๋ยวก่อนนี่นะครับดูเหยื่อบอกแล้วไงอย่าให้หัวร้อนโอเคนะครับเรามากล้องโอเคนะครับตัวที่2นะครับไซส์สวยๆนะครับนี่นะครับลีโอพาร์ดนะครับ 4.5 เซนนะครับของต้องมีนะครับโอเคนะครับกับชะโดป่านะครับโอเคเดี๋ยวตามล่าหาตัวต่อไปครับก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ตอนเย็นมากๆแล้วนะเหนื่อยหน้าดำหมดเลยนะครับก็มันมือนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับลีโอพาร์ดนะครับ 4.5 แล้วก็แรมเพจนะครับ 95 นะครับที่หน้าปอนเขาทำหลุดไปก็วันนี้เครื่องเรามีปัญหานะครับใบพัดตกน้ำผมยิ่งไม่ได้เช็คด้วยอ่ะโอ้โหวันนี้เดินมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยอ่ะต้องขอยืมแบตจากเสียบุ้งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเป็นยังไง